ความเผ็ดของคนไทยและคนญี่ปุ่นพริกคนญี่ปุ่นเผ็ดมากโอ้เผ็ดมากคนไทยอร่อยว าซาบิคนญี่ปุ่นว้าวอร่อยมากคนไทยเผ็ดมากขึ้นหนึ่งขึ้นสองส้มตำดีกว่านะคะ